สวัสดีค่ะทุกคนครูโบค่ะวันนี้ครูโบจะมาเล่าเรื่องผีให้ทุกคนฟังเชื่อเรื่องผีไหมครูโบไม่เคยเห็นผีแล้วก็ไม่อยากเห็นด้วยนะคะไม่เคยเห็นผีก็เลยไม่รู้ว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริงตอบไม่ได้เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ครูโบอยู่มหาลัยปี 4ตอนนั้นครูโบไปทำงานกับทีมถ่ายทำสารคดีเป็นสารคดีเกี่ยวกับการศึกษาเราก็จะไปตามโรงเรียนต่างๆโรงเรียนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกไปหลายโรงเรียนเวลาเราไปทำงานต่างจังหวัดเราก็จะต้องนอนค้างที่โรงแรมบริษัทเขาก็ไม่ได้มีงบประมาณมากเขาก็จะเลือกโรงแรมที่มันถูกเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะคะโรงแรมถูกๆก็จะเป็นโรงแรมที่มันเก่าๆบางที่ก็ดูน่ากลัวเราไปพักที่โรงแรมหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะหลายๆคนรู้จักเชียงใหม่แล้วก็หลายๆคนเคยไปเชียงใหม่แล้วใช่ไหมคะครูโบจำได้ว่าโรงแรมเนี้ยมันดูเหมือนในหนังผีตั้งแต่ตรงทางเข้าโรงแรมแล้วนะคือบรรยากาศมันดูน่ากลัวค่ะแล้วก็ลูกค้ามันไม่ค่อยมีเราไปถึงโรงแรมเช็คอินประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็นครูโบก็เอากระเป๋าเข้าไปในห้องมันก็น่ากลัวค่ะปกติครูโบเป็นคนกลัวผีแล้วบรรยากาศทุกอย่างอะคิดว่ามันต้องมีผีแน่นอนน่ะโรงแรมนี้คนที่กลัวผีมันก็จะนึกถึงผีแล้วบรรยากาศในโรงแรมมันก็เหมือนกับที่นี่ต้องมีผีแน่นอนตอนที่เข้าห้องน้ำก็ไม่อยากมองกระจกเพราะว่าเวลาเราดูหนังผีอะค่ะผีจะชอบมาอยู่ตรงกระจกใช่ไหมทุกอย่างมันดูน่ากลัวไปหมดเลยที่โรงแรมนั้นแต่ครูโบก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกมันน่ากลัวเพราะว่าเราอะเป็นคนกลัวผีเราก็เลยคิดไปเองมันก็เลยน่ากลัวทุกอย่างคืนแรกผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีใครพูดอะไรกันตอนเช้าเราก็ออกไปถ่ายทำสารคดีกันแล้วตอนเย็นก็กลับมานอนโรงแรมอีก1 คืนคนขับรถก็บอกว่าผมอะไม่อยากเล่าเลยแต่เขาก็กำลังเล่าอยู่นะตอนนี้คนขับรถอะบอกว่าคืนแรกเขาว่ากลัวมากๆเลยเพราะว่าเขาเห็นมีผู้หญิงยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขาเป็นผู้หญิงผมยาวยืนก้มหน้าอยู่ผู้หญิงผมยาวยืนก้มหน้าแล้วก็ผมเปียกน้ำมายืนอยู่ตรงปลายเตียงน้ำมันก็หยดติ้ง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 น่ากลัวเขากลัวมากๆแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ไม่อยากเล่าให้ใครฟังเขาบอกว่ากลัวทำให้คนอื่นกลัวแต่ตอนนี้เขากำลังทำให้คนอื่นกลัวแล้วทุกคนก็กำลังกลัวแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนก็ต้องนอนที่โรงแรมนี้อีก1 คืนไปไหนไม่ได้แล้วไม่มีเงินครูโบก็กลัวมากๆแล้วทำไมมาเล่าเรื่องผีให้ฟังตอนที่จะต้องพักที่โรงแรมอีก1 คืนแล้วก็มีคนไปถามพนักงานบอกว่าเนี่ยมีคนเขาเห็นผีผู้หญิงนะที่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าพนักงานก็ทำหน้าแบบมีพิรุธอะไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรครับแต่ที่มันน่ากลัวไปมากกว่านั้นก็คือ
ตอนนี้ลูกค้าห้องอื่นเช็คเอาท์ออกไปหมดแล้ว เหลือแต่พวกเราเท่านั้นในโรงแรมนี้ ปกติลูกค้าจะต้องเช็คเอาท์ตอนเช้าใช่ไหม ไม่ใช่ตอนเย็นแบบนี้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนหนีไปหมดเลย มีทีมงานของเราคนหนึ่งเห็นว่าลูกค้าลากกระเป๋าเช็คเอาท์ออกไปตอนเย็นหลายห้องเลย ตอนนี้ก็เลยเหลือแต่ทีมของพวกเราที่จะต้องอยู่อีก1 คืน ทุกคนก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าห้องอื่นเขาก็เห็นผีเหมือนกันกลัวมากๆตอนนั้นกลัวมากๆเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครูโบไม่ได้เป็นคนเห็นผีแต่คนขับรถมาเล่าเรื่องผีให้ฟังแล้วครูโบก็จะต้องนอนที่นี่อีก1 คืนแล้วบรรยากาศของโรงแรมมันก็เหมือนฉากในหนังผีทำยังไงกลัวมากนอนไม่หลับเลยพอตอนเช้าทุกคนก็รีบเช็คเอาท์แล้วก็ออกจากโรงแรมไปแล้วก็ไปทำงานต่อกลับกรุงเทพมันเหมือนหนังผีเลยเนาะแต่นี่คือชีวิตจริงนะแม้ว่าครูโบจะเป็นคนกลัวผีมากๆนะแต่ครูโบก็ชอบดูหนังผีชอบฟังเรื่องผีแล้ววันนี้ก็มาเล่าเรื่องผีให้คุณฟังวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ